วัย6 เดือนเป็นวัยที่เด็กๆเริ่มรับอาหารเสริมนอกจากการทานนมแม่วันนี้มีเมนูสำหรับลูกน้อยในการเริ่มรับประทานอาหารเสริมอย่างคัสตาร์ดแครอทมาฝากค่ะเริ่มจากเนื้อไก่บดแครอทไข่แดงและนมที่น้องทานจะเป็นนมแม่หรือว่านมผสมก็ได้ค่ะใส่ลงในชามผสมคนให้เข้ากันตักใส่ถ้วยที่ทนความร้อนเช่นเซรามิกหลังจากนั้นนำไปนึ่งในรังผึ้งจนสุกเมื่อสุกดีแล้วนำออกจากรังผึ้งพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนำไปป้อนลูกๆได้เลยค่ะ